บนโซเชียลแชร์แนะนำท่าตรวจสุขภาพข้อมือโดยให้เหยียดแขนตรงวางนิ้วโป้งให้ปลายนิ้วอยู่ตรงโคนนิ้วก้อยกำนิ้วที่เหลือแล้วหักข้อมือลงด้านล่างชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทเดินทางไปตรวจสอบกับอาจารย์ประจำภาควิชาออร์โทเพดิกคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรธครับท่าเช็คสุขภาพข้อมือที่เขาแชร์กันนี้ใช้ได้จริงไหมครับจริงบางส่วนคือการตรวจท่านี้ก็จะตรวจได้เฉพาะเส้นเอ็นของนิ้วหัวแม่มืออย่างเดียวเส้นเอ็นที่ใช้ในการกางนิ้วหัวแม่มือใช้2เส้นเท่านั้นส่วนบริเวณเส้นเอ็นตรงอื่นหรือว่าอวัยวะอื่นก็จะตรวจไม่ได้ว่ามันสุขภาพดีหรือไม่บนข้อมือของเรานี่มีเส้นเอ็นอยู่มากไหมครับประมาณ 20% นะฮะค่อนข้างเยอะแต่ว่าการตรวจของแต่ละเส้นก็จะมีวิธีตรวจแตกต่างกันไปและที่เขาบอกให้คนที่เขียนหนังสือหรือวาดรูปเยอะๆลองทำท่านี้ดูนี่เป็นยังไงครับคนที่ใช้ข้อมือเยอะๆดีกว่าฮะคนที่เขียนหนังสือหรือวาดรูปก็ใช้ข้อมือเยอะๆถ้าลองทำดูแล้วมีอาการก็อาจจะแปลว่ามีการอักเสบของเส้นเอ็นตรงนี้อยู่ทำไมคนที่ใช้ข้อมือเยอะๆถึงเสี่ยงเป็นเอ็นข้อมืออักเสบล่ะครับเวลาเขาใช้เยอะๆหรือเกร็งเยอะๆมีการใช้งานมากเส้นเอ็นมันก็มีการอักเสบเรื่องจากการใช้งานมากเกินกำลังมีกลุ่มไหนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงบ้างครับความเสี่ยงก็เป็นได้หลายสาเหตุถ้าเป็นจากการใช้งานซ้ำๆก็เป็นผู้ใหญ่อันที่2คือคนท้องมันมีหลายปัจจัยเพียงแต่ว่าเขาพบความเสี่ยงมากขึ้นอย่างคนท้องเนี่ยส่วนใหญ่จะมีการบวมน้ำก็ทำให้มันมีการบวมที่เส้นเอ็นได้ก็ทำให้มีอาการอักเสบที่เส้นเอ็นที่3ก็คือคนที่เป็นโรคประจำตัวเช่นเบาหวานก็มีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคนี้มากขึ้นได้เบาหวานคือมันยังไม่มีสาเหตุที่ชัดเจนที่เขาบอกว่าสาเหตุจากอะไรเพียงแต่ว่าพบเฉยๆว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยมันมีความเสี่ยงในการเจอมากขึ้นแล้วเรื่องความเจ็บที่เขาบอกว่าเจ็บนิดเดียวต้องระวังเจ็บมากให้พบแพทย์ถ้าไม่เจ็บแสดงว่าปลอดภัยแล้วครับก็ถูกต้องตามที่เขาบอกความเจ็บก็บอกถึงการอักเสบความรุนแรงของการอักเสบถ้าเราไม่เจ็บก็แปลว่าเราไม่มีการอักเสบของเส้นเอ็นก็แปลว่าไม่เป็นอะไรแต่ถ้าเราเจ็บมากก็เป็นลักษณะว่ามีอักเสบเยอะคือถ้าเริ่มเจ็บเนี่ยโดยทั่วไปยังไม่ต้องพบแพทย์ตั้งแต่ครั้งแรกก็ได้อาจจะใช้วิธีการพักข้อมือแล้วก็อาจจะใช้วิธีการใส่ตัวดามข้อมือไปสัก1 หรือ 2 สัปดาห์ถ้าไม่ดีขึ้นค่อยพบแพทย์เพราะอาจจะต้องทานยาแต่ว่าถ้าเราทำแล้วดีขึ้นก็ไม่ค่อยจำเป็นขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคด้วยที่เขาบอกให้ยืดนิ้วออกเกรงค้างไว้สัก8 วินาทีแล้วค่อยผ่อนทำวันละ 2-3 ครั้งช่วยบริหารเส้นเอ็นข้อมือได้นี่เป็นยังไงครับก็จริงบางส่วนก็คือการบริหารมือก็คือการเหยียดมือกำมือเพียงแต่คิดว่าไม่ต้องค้างนานขนาดนั้นอาจจะกำมือเหยียดมือเป็นจังหวะก็พอโดยทั่วไปก็กำมือเหยียดมือกางเข้ากางออกเนี้ยประมาณ10 ครั้งต่อเซตและแพทย์จึงมีคำแนะนำดังนี้ครับปกติแล้วสาเหตุของพวกการอักเสบของเส้นเอ็นเกิดจากการใช้งานซ้ำๆบ่อยๆก็ถ้าจะลดความเสี่ยงหนึ่งก็ต้องพักเป็นระยะเราใช้ไปสักพักหนึ่งก็ต้องมีการพักเป็นระยะอย่างเช่นใช้งานไปสักชั่วโมงหนึ่งก็ต้องมีการพักกำเหยียดข้อมือเป็นระยะเหมือนยืดเส้นยืดสายเหยียดเส้นเอ็นก็ใช้งานได้นานขึ้นดังนั้นสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับจริงบางส่วนแชร์ต่อได้ครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องวงเล็บนิดนึงว่ามันอาจจะไม่ได้บ่งบอกถึงการทำงานของเส้นเอ็นหรืออวัยวะอื่นทั้งหมดของข้อมือเมื่อพบความผิดปกติในร่างกายควรพบแพทย์เพื่อการรักษาที่ตรงจุดนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับตัวก่อนแชร์ต้องคิดให้ดีก่อนสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์